สวัสดีครับเหล่าจอมยุทธทุกท่าน Imperial Palace กำลังจะเข้า Global อาวุธหมัดก็จะมาแล้วระบบตลาดมืดก็กำลังจะมาวันนี้ผมจะมาสรุปข้อมูลสำคัญจากไลฟ์ครบรอบครึ่งปีของเกม Where We Meet เวอร์ชัน Global กันนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับอย่างแรกทางเดฟได้ออกมาสรุปสิ่งที่ปรับปรุงตลอด2 เดือนที่ผ่านมาซึ่งหลายอย่างได้อัปเดตเข้าเกมแล้วเดี๋ยวผมสรุปไว้ให้ฟังเริ่มจากการลดความซ้ำซากในการฟาร์มและลดต้นทุนการอัปเกรดอุปกรณ์มีทั้งระบบรีเลย์สำหรับการสืบทอดค่าสถานะจากของเทียร์86ไป91รวมถึงระบบโมดูเลตติ้งที่ช่วยเพิ่มค่าสถานะต่างๆจากอุปกรณ์เหล่านั้นแต่ตั้งแต่เทียร์91ขึ้นไปก็สามารถสลับค่าสถานะบางอย่างภายในเทียร์เดียวกันได้แล้วนอกจากนี้ยังเพิ่มระบบคราฟวัสดุอัพของอย่างหอยทองและปรับการจูนให้ดีขึ้นฝั่ง PVP ก็มีการปรับปรุงเพื่อให้การต่อสู้ลื่นไหลมากขึ้นโดยการเพิ่มเซิร์ฟใหม่ในหลายภูมิภาครวมถึงแรงค์มิติกการจับคู่ก็จะจับในคะแนนที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นส่วนระบบ GVG ก็จะมีการปรับเวลาวอลให้เป็น 20:30 ตามเวลาท้องถิ่นของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆและมีการเพิ่ม Battle Group เช่นกันนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้เล่นใหม่ปรับปรุงการใช้จอยและหน้าต่างแชทที่ใช้งานสะดวกขึ้นกว่าเดิมโอเคทีนี้มาฟังในส่วนที่พวกเรารอคอยกันจริงๆแล้วนะครับก็คือเนื้อหาการปรับปรุงในอนาคตผมจะแบ่งมันเอาเป็น4กลุ่มตามไทม์ไลน์ใน Roadmap และไลฟ์นะเริ่มจากกลุ่มแรกคอนเทนต์ที่จะเข้ามาภายในเดือนพฤษภาคมเริ่มด้วยการพบกับสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในไลฟ์นี้นั่นคือการมาของเนื้อหาและพื้นที่ใหม่อย่าง Imperial Palace ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟจีนไปได้ไม่กี่เดือนนี่เองแมปพระราชวังในไคเฟิงพื้นที่ขนาดใหญ่แบบจุกๆกว่า1 ล้านตารางเมตรมาพร้อมกับ2ฤดูกาล NPC กว่า 3,000 ตัวรวมถึงเนื้อเรื่องใหม่ที่เราจะได้ติดตามกันต่อจากนั้นจะมีโหมดใหม่อย่าง GVE Skyward Bound ซึ่งในไลฟ์ยังไม่ได้อธิบายละเอียดมากนักแต่จากชื่อเนี่ยน่าจะเป็นคอนเทนต์ร่วมเกี่ยวกับสมาชิกกิลด์ต่อสู้กับมอนหรือบอสต่างๆเอาไว้เข้าเกมจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปลองพร้อมกันเลยและคอนเทนต์สุดท้ายของเดือนนี้ก็คือ Sandstorm Tavern ที่เข้าเกมไปแล้วเมื่อวันที่15ที่ผ่านมานั่นเองกลุ่มต่อมาคืออัปเดตของเดือนมิถุนายนเริ่มจาก Martial Path Domain โหมดตะลุยด่านแบบปาร์ตี้ที่อยู่น่าจะคล้ายกับการลงหอใน MMO หลายๆเกมสาย PVE ที่ชอบเล่นกับเพื่อนเตรียมตัวไว้ได้เลยส่วนสายโซโล่ก็มีโหมด Homestead ที่เหมือนจะเป็นระบบสร้างบ้านอีกแบบหนึ่งพร้อมไปกับการได้ฟื้นฟู Blissful Retreat ให้กลับมาสวยงามส่วนตัวเนี่ยผมตั้งตารอระบบอะไรแบบนี้มากๆครับแล้วก็มีระบบทำฟาร์มเพิ่มเข้ามาด้วยนะและสุดท้ายโหมด Tomb Raiding หรือระบบปล้นสุสานจากในไลฟ์น่าจะเป็นฟิลลุยด่านทำพัซเซิลหลบกับดักเพื่อหาสมบัติอะไรทำนองนี้นะครับหลังจากนั้นก็คือคอนเทนต์ช่วงฤดูร้อนซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ประมาณช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมและแน่นอนต้องเปิดด้วยสิ่งที่ทุกคนรอคอยเป็นอย่างที่สุดก็คือสายวิชาอาวุธใหม่อย่างกันเน็ตหรือที่เรียกกันติดปากว่าหมัดนะฮะกำปั้นแห่งความยุติธรรมเตรียมตัวเตรียมใจต่อยหน้ามอนให้หน้าหงายกันได้เลยแล้วก็วันที่20นี้ชุดแพนด้า60มุกนะครับใครอยากเป็นอัปโปกังฟูแพนด้าเนี่ยซื้อรอไว้ก่อนได้เลยนอกจากนี้ทางเดฟได้กำชับว่าจะใส่ใจเรื่องการปรับสมดุลอาวุธและทุกๆการปรับสมดุลจะมีแพทช์โน้ตออกมาให้อ่านพร้อมกับเพิ่มระบบที่เข้ามาในเดือนกรกฎาคมอย่าง Training Terrace Preliminary เป็นวิดีเลลี่พูดง่ายๆก็คือโหมดทดลองสมดุลอาวุธที่ให้ผู้เล่นได้ลองอาวุธหรือสกิลที่ปรับใหม่เนี่ยก่อนเข้าเซิร์ฟจริงเพื่อเช็คเมตาทดลองเล่นและส่งฟีดแบ็กให้เดฟเอาไปปรับต่ออีกทีและสุดท้ายคือกลุ่มคอนเทนต์ที่ยังไม่มีวันชัดเจนแต่คาดว่าน่าอยู่ในช่วงมิถุนายนถึงสิงหาเหมือนกันเริ่มจากระบบ Companion ที่จะให้เราได้พาเจ้าขนปุยทั้งหลายออกท่องยุทธภพไปด้วยกันที่มาพร้อมกับระบบความสัมพันธ์เพิ่มความตะมุตะมิให้กับการเดินทางของพวกเราต่อมาจะเป็นอัปเดตของสายลุยป่าPerception Forest จะมีการอัปเดตแบบทะเลทรายให้ได้เปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับพูดกันมายาวเหยียดเนี่ยมีของสายแคชชวลกันบ้างไหมครับเนี่ยแน่นอนว่ามีครับเพราะเกมกำลังจะเพิ่มมินิเกมเข้ามาอีกเพียบทั้งการตะลุยด่านแบบคู่เกมม้าแข่งและหมากกระดานอูจิฉีหรือเกมเรียง5ที่ผัดกันวางเม็ดหมักล้อมสีขาวและดำใครเรียงได้ครบ5ก่อนก็ชนะไปและอย่างสุดท้ายในส่วนนี้นะครับก็คือเดฟกำลังจะเพิ่มระบบใส่เพลงให้กับ Mythic Skill ขลุ่ย Blood of the Tide อันนี้ต้องรอดูเลยครับว่าตอนเข้าเกมจริงเนี่ยจะเปิดอิสระให้ใส่เพลงได้มากขนาดไหนนะและนอกเหนือจากเนื้อหาเหล่านี้ทางผู้พัฒนายังใส่กิจกรรมรีแคปบนหน้าเว็บเพื่อดูสถิติต่างๆที่เราทำมาตลอด6เดือนพวกติดคุกกี่ครั้งตายกี่รอบสู้บอสตัวไหนมากสุดอะไรทำนองนี้นะครับยังไงไปลองเล่นกันได้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description นะในส่วนเนื้อหาของไลฟ์แพทที่สำคัญก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับแต่ยังก่อนมีเรื่องที่น่ายินดีภายในจดหมายครบรอบครึ่งปีในเกมจะมีการพูดถึงระบบที่เรียกว่า Golden Houseซึ่งก็คือเวอร์ชัน global ของตลาดมืดในเซิร์ฟจีนนั่นเองโดยระบบ Golden House นี้คือระบบตลาดกลางของผู้เล่นที่เราสามารถเอาของบางอย่างไปขายแล้วแลกเป็นสกุลเงินพิเศษสำหรับการใช้ซื้อขายกันต่อได้โดยของต่างๆที่ซื้อขายในเซิร์ฟจีนคือพวกยาคัมภีร์บัฟอาหารสกินอาวุธและชุดต่างๆรวมถึงHarmonic Coreอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้น
ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลอ้างอิงบางส่วนจากเซิร์ฟจีนนะครับในจดหมายเนี่ยได้บอกว่าที่ไม่ได้เอาระบบนี้เข้ามาแต่แรกเนี่ยก็เพราะว่าติดทางข้อกฎหมายที่ต่างกันของแต่ละประเทศและพวกเขากำลังพยายามปรับให้มันสามารถเข้าเซิร์ฟเราได้เพราะฉะนั้นเวลาเข้าเซิร์ฟจริงน่าจะมีความต่างอยู่ไม่มากก็น้อยครับโอเคครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยยังไงก็ตามถ้าหากชอบเรื่องราวไกด์และข่าวสารต่างๆยุทธภพแบบบิสมิธแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆจอมยุทธทุกท่านได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันนะแล้วก็อย่าลืมไปใส่โค้ด happy 515ด้วยนะ see you again someday somewhere ครับ